จัดการเรื่องรถได้ง่ายๆด้วย My Car My Tisco แอปพลิเคชันสำหรับลูกค้าสินเชื่อรถยนต์ธนาคาร Tisco ลงทะเบียนได้ง่ายๆเพียง 4 ขั้นตอนขั้นตอนแรกเลือกภาษาไทยหรืออังกฤษและกดปุ่มสมัครใช้งานเพื่อลงทะเบียนกรอกข้อมูลลงทะเบียนให้ตรงกับเอกสารการสมัครสินเชื่อเลือกสัญชาติไทยกรอกหมายเลขบัตรประชาชน13 หลักวันเดือนปีเกิดเบอร์โทรศัพท์มือถือที่ลงทะเบียนไว้เบอร์แรกอีเมลและตั้งรหัสผ่าน 6 หลักสำหรับการเข้าใช้งานครั้งต่อไปเรียบร้อยแล้วเลือกยืนยันข้อมูลขั้นตอนสุดท้ายยืนยันตัวตนโดยกรอกรหัส OTP ที่ได้รับผ่าน SMS มือถือที่ท่านลงทะเบียนโปรดระบุรหัส OTP ภายใน 5 นาทีและกดสมัครใช้งานหากข้อมูลไม่ตรงกับเอกสารการสมัครหรือยังไม่ได้รับการอนุมัติระบบจะนำท่านเข้าสู่หน้าหลักโดยจะไม่แสดงข้อมูลรถของท่านโปรดลงทะเบียนใหม่อีกครั้งเมื่อกรอกรหัส OTP เรียบร้อยแล้วแอปพลิเคชัน My Car My Tisco จึงจะพร้อมใช้งานข้อมูลรถทุกคันของท่านจะแสดงบนหน้าจอหากพบปัญหาการใช้งานหรือต้องการสอบถามเพิ่มเติมกรุณาติดต่อ Call Center 02 633 6000 กด 1